วันนี้อยากชวนทุกคนมาผ่อนคลายด้วยการวาดรูปง่ายๆกันค่ะ เราจะมาวาดปลาหมึกในมหาสมุทรกันนะคะด้วยปากกาเมจิกแท่งเดียวเลยลายเส้นง่ายๆไม่ซับซ้อนแต่รับรองว่าออกมาน่ารักแน่นอนค่ะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วมาสร้างงานศิลปะไปพร้อมๆกันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วขอรีวิวปากกานิดนึงนะคะปากกาเมจิกตราม้าเอามาเขียนตัวหนังสือภาษาอังกฤษก็สวยนะคะวันนี้พี่แป้งเขียนคำว่า believe in love ค่ะจะเห็นว่าตัวหมึกเขาเข้มสม่ำเสมอลายเส้นสมูทมากจะจดโน้ตหรือเขียนการ์ดก็สวยนะคะใครสนใจอยากได้ปากกาดีๆแบบนี้สั่งซื้อที่คลิปนี้ได้เลยจ้า